อินเดียนฟู้ดสุดอร่อยล้ำนะคะอินเดียนฟู้ดหรือว่าอาหารอินเดียอาหารที่ปรุงรสด้วยวัตถุดิบธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นเมนูหลากหลายอย่างไรก็มีเพียงเกลือและมาซาลาต่างๆที่เป็นเครื่องปรุงรสชาติอาหารและดูเหมือนกับว่านี่คือความมหัศจรรย์ของการปรุงรสชาติด้วยเครื่องปรุงที่แสนธรรมดาที่ทำให้รสชาติของอาหารอร่อยล้ำและมีเอกลักษณ์เป็นอย่างยิ่งค่ะและในคลิปนี้นะคะเราจะพาเข้าครัวมาดูสาวน้อยเนฮาแม่ครัวประจำบ้านประกอบอาหารด้วยเทคนิคเฉพาะตัวของเธอที่สามารถประกอบอาหารต่างๆสำหรับทุกๆคนในบ้านด้วยเวลาอันรวดเร็วหลากหลายเมนูและสุดแสนอร่อยล้ำค่ะ
เฮ้ย
the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.